หลายคนอาจเคยได้ยินมาว่าคนรู้ธรรมรู้โลกุตตรธรรมจะไม่พูดมากอยู่เงียบๆเฉยๆกับตัวเองหากพระพุทธเจ้าตรัสรู้ค้นพบอริยสัจสี่มรรคผลนิพพานแล้วไม่ตรัสสอนอยู่เงียบๆเฉยๆโลกนี้จะไม่มีพุทธศาสนาหากพระพุทธเจ้าไม่กล่าวธรรมมากจะไม่มีพุทธพจน์พุทธวจนะที่มีมากมายตามแต่ละการสถานที่ในครั้งพุทธกาล คนรู้ธรรมจึงไม่ใช่คนที่ไม่พูดมากแต่จะไม่พูดมากในสิ่งไร้สาระไม่เป็นประโยชน์แก่ผู้ฟังเพราะขาดสติแต่คนรู้ธรรมรู้โลกุตตรธรรมจะพูดมากในธรรมเพื่อประโยชน์ผู้อื่นในความดับทุกข์และความไม่ประมาท